เมื่อเอ่ยถึงสงครามก็มักจะเต็มไปด้วยการเข็นฆ่าสังหารชีวิตผู้คนจำนวนมากและเหตุการณ์นองเลือดต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งมหาสงครามขนาดใหญ่อย่างสงครามโลกครั้งที่1ที่เต็มไปด้วยความสยดสยองและความตายทุกขนแห่งสร้างความหดหู่แก่ผู้พบเห็นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะเกิดความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องเหนือธรรมชาติพูดผีวิญญาณโชคลางและตำนานแปลกประหลาดต่างๆขึ้นมาซึ่งเรื่องราวที่จะกล่าวถึงต่อไปนี้คือเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นโดยเรื่องราวจะเป็นอย่างไรสามารถรับชมกันได้ใน6เรื่องราวเหนือธรรมชาติในสงครามโลกครั้งที่1ไปติดตามกันครับ 1. เทวทูตแห่งมงส์กับเมฆรูปร่างประหลาด 23 สิงหาคมปี 1914 ไม่ถึงเดือนหลังจากสงครามโลกครั้งที่1อุบัติขึ้นกองกำลังรบนอกประเทศบริติชถูกส่งไปยังแนวรบด้านตะวันตกเพื่อปฏิบัติการข้ามช่องแคบซึ่งขณะนั้นผู้รุกรานชาวเยอรมันจำนวนนับไม่ถ้วนกำลังกวาดล้างพื้นที่ส่วนใหญ่ของเบลเยียมและกำลังเข้าใกล้ฝรั่งเศสแม้ว่าทหารอังกฤษจะสู้รบต่อต้านฝ่ายตรงข้ามอย่างเข้มแข็งในสมรภูมิทุ่งโคลนที่เมืองมงส์ในเบลเยียมแต่กองทหารกองใหม่ของจักรวรรดิเยอรมันก็พร้อมที่จะปิดล้อมและทำลายล้างทหารอังกฤษที่เหนื่อยล้าตอนนี้เองที่เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นเมื่อกองทัพอังกฤษสามารถหลบหนีจากกองทัพศัตรูที่รายล้อมออกไปได้จนถูกขนานนามว่าการล่าถอยครั้งใหญ่หรือ Great Retreat หรือที่รู้จักกันในชื่อการล่าถอยจากมงส์ Retreat from Mons เหตุการณ์ดังกล่าวทำให้เกิดข้อสงสัยว่าพวกเขาหลบหนีออกมาได้อย่างไรตามตำนานเล่าว่าคำอธิษฐานของเหล่าทหารอังกฤษต่อนักบุญจอร์จได้รับการตอบรับด้วยการส่งดวงวิญญาณลงมาจากฟากฟ้ามาช่วยหยุดยั้งกองกำลังของนายพลไกเซอร์แห่งเยอรมันในสนามรบที่เมืองมงส์ในขณะที่เคลื่อนทัพเข้ามาใกล้กองทัพอังกฤษโดยวันที่ 29 กันยายน ปี 1914 อาร์เธอร์ มาเชนนักเขียนชาวเวลส์ที่เป็นที่รู้จักดีจากนวนิยายเหนือธรรมชาติแฟนตาซีและสยองขวัญที่ทรงอิทธิพลได้ตีพิมพ์เรื่องสั้นชื่อ The Bowmen ในหนังสือพิมพ์ลอนดอนเล่าถึงข่าวลือเรื่องของการแทรกแซงของพระเจ้าในสมรภูมิที่มงส์ผสมกับจินตนาการว่ากองทัพวิญญาณของเหล่าพลธนูจากยุทธการที่อาแซงกูซึ่งเป็นยุทธการหนึ่งในสงคราม100 ปีณเมืองอาแซงกูทางตอนเหนือของฝรั่งเศสได้เข้ามาช่วยบรรดาทหารอังกฤษที่กำลังตกที่นั่งลำบากด้วยการขัดขวางกองทัพเยอรมันภายหลังแม้มาเชนจะออกมายอมรับแล้วว่าเรื่องราวของเทวทูตแห่งมงส์เป็นเรื่องที่เขาแต่งขึ้นมาแต่หลายคนกลับไม่เชื่อและคิดว่าเรื่องนี้คือเรื่องที่เกิดขึ้นจริงโดยเฉพาะเมื่อกองกำลังของทหารอังกฤษสามารถหลบหนีกลับมายังค่ายของตนได้จริงจึงกลายเป็นหลักฐานที่ช่วยสนับสนุนเรื่องที่แต่งขึ้นมานี้อย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้แต่เรื่องประหลาดยังไม่หมดแค่นั้นเนื่องจากในปี 1915 เจ้าหน้าที่คนหนึ่งได้ให้สัมภาษณ์กับวารสารไลท์ที่ตีพิมพ์เกี่ยวกับเรื่องราวเหนือธรรมชาติว่าเจ้าหน้าที่และพลทหารหลายคนพบเห็นปรากฏการณ์ที่น่าสงสัยในเมืองมงส์กล่าวคือพวกเขาเห็นก้อนเมฆรูปร่างประหลาดกั้นขวางระหว่างกองกำลังเยอรมันกับอังกฤษซึ่งเขาเชื่อว่าก้อนเมฆประหลาดนี้มีส่วนช่วยปกป้องทหารอังกฤษจากศัตรูอย่างแน่นอน 2. วิญญาณของเดสมอนด์ อาร์เธอร์ในเดือนกุมภาพันธ์ปี 1913 มีการจัดตั้งฐานปฏิบัติการกองบินหลวงหรือ Royal Flying Corps ขึ้นที่เมืองมอนโทรสเขตการปกครองแองกัสในสกอตแลนด์และเป็นฐานทัพอากาศแห่งแรกในสหราชอาณาจักรโดยร้อยโทเดสมอนด์ อาร์เธอร์นักบินชาวไอริชในกองบินหมายเลข 2 ของกองบินหลวงก็ประจำการอยู่ที่นั่นด้วยและต่อมาเขาก็เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเครื่องบินตกในวันที่ 27 พฤษภาคม ปี 1913 ซึ่งรายงานการสอบสวนอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับอุบัติเหตุระบุว่าเขาตายด้วยความผิดพลาดของตนเองหลังจากแถลงการเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่ฆ่าชีวิตของร้อยโทอาร์เธอร์เผยแพร่ออกไปเรื่องราวแปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้นตามมาโดยร่ำลือกันว่าวิญญาณของร้อยโทอาร์เธอร์จะปรากฏตัวออกมาหลอกหลอนเหล่าเจ้าหน้าที่บริเวณบาร์ของฐานทัพซึ่งผู้ประสบเหตุรายหนึ่งเล่าว่าเขาเห็นวิญญาณของนักบินลอยขึ้นไปที่ประตูบาร์สนามบินเก่าแล้วหายตัวไปนอกจากนี้บุคลากรจำนวนมากในฐานทัพก็เคยพบเห็นผีของอาร์เธอร์รอบๆบาร์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าหลายครั้งชาร์ลส์เกรย์เพื่อนเก่าของอาร์เธอร์เชื่อว่านักบินชาวไอริชผู้นี้กลับมาหลอกหลอนที่ฐานทัพเก่าของตนเพราะผลจากการสอบสวนที่ไม่เป็นธรรมดูถูกเหยียดหยามเพื่อนของเขาต่อมาก็มีการสอบสวนใหม่อีกครั้งและได้ข้อสรุปออกมาว่าอุบัติเหตุเครื่องบินตกดังกล่าวเกิดจากเครื่องบินได้รับการซ่อมบำรุงมาไม่ดีนับตั้งแต่นั้นก็ดูเหมือนจะไม่มีใครพบเห็นวิญญาณของร้อยโทเดสมอนด์ อาร์เธอร์อีกเลยหลังจากที่พบครั้งสุดท้ายในเดือนมกราคมปี 1917 3.
รูปปั้นพระแม่มารีเสียงทาย The Leaning Virgin บนยอดของหอระฆังแห่งมหาวิหารพระแม่แห่งเบอร์บีแยร์ในเมืองอัลเบิร์ตประเทศฝรั่งเศสเป็นสถานที่ประดิษฐานรูปประติมากรรมทองคำของพระแม่มารีในชื่อ The Golden Virgin ต่อมาในเดือนมกราคมปี 1915 รูปแกะสลักดังกล่าวถูกโจมตีด้วยกระสุนปืนแต่แทนที่จะเสียหายหล่นลงมาที่พื้นรูปแกะสลักกลับเอนลงมาตั้งฉากกับยอดหอระฆังและถูกเรียกขานใหม่ว่า The Leaning Virgin หลังจากนั้นในกองทหารอังกฤษที่ประจำการอยู่ในเมืองก็มีความเชื่อที่โจทย์ขานกันไปอย่างรวดเร็วว่าหากรูปแกะสลักของพระแม่ล้มลงสงครามก็จะยุติและใครก็ตามที่ทำให้รูปแกะสลักร่วงลงมาจะเป็นฝ่ายที่แพ้สงครามเป็นเหตุให้มีการซ่อมแซมรูปแกะสลักให้เข้าที่ด้วยการใช้สายเคเบิลยึดเอาไว้แต่ความเชื่อเกี่ยวกับรูปแกะสลักพระแม่มารีองค์นี้มีอยู่ด้วยกันหลายแบบอีกความเชื่อหนึ่งกลับตรงกันข้ามเพราะระบุว่าใครก็ตามที่ทำให้รูปแกะสลักร่วงลงมาจะชนะสงครามด้วยเหตุนี้กองทัพเยอรมันจึงพยายามทุบทำลายหอระฆังรวมถึงรูปแกะสลักเป็นเวลาถึง3 ปีแต่ก็ไม่เป็นผลแต่อย่างใดจนกระทั่งกองกำลังเยอรมันยึดเมืองได้ในปี 1918 และลูกปืนใหญ่ของฝ่ายอังกฤษก็เป็นต้นเหตุที่ทำให้รูปแกะสลักของพระแม่ร่วงตกลงมาบนถนนด้านล่างในที่สุดและไม่กี่เดือนต่อมาสงครามก็ยุติลงด้วยชัยชนะของฝ่ายสัมพันธมิตรหลังจากนั้นมหาวิหารก็ได้รับการบูรณะขึ้นมาใหม่ส่วนประติมากรรมพระแม่มารีทองคำก็ได้รับการสร้างขึ้นใหม่ในปี 1929 และกลายมาเป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะแห่งความดีเหนือความชั่วร้าย 4. โรเบิร์ต เกรฟกับวิญญาณแห่งเบทูลโรเบิร์ต เกรฟผู้เป็นทั้งกวีนักวิชาการและทหารในกองทัพอังกฤษในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1นำประสบการณ์จากสมรภูมิมาเป็นแรงบันดาลใจในการประพันธ์บทกวีที่มีชื่อว่า Corporal Stare ในหนังสือ Fairies and Fusilier เผยแพร่ในปี 1918 ที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการพบเจอวิญญาณที่เมืองเบทูลประเทศฝรั่งเศสในตอนที่เขาไปร่วมรบเกรฟเล่าว่าเย็นวันหนึ่งในเดือนมิถุนายนเขาและทหารคนอื่นๆกำลังเพลิดเพลินกับการพักผ่อนหลังเผชิญกับความขมขื่นและการนองเลือดในสมรภูมิที่เมืองควินซี่ใกล้เมืองเบทูลขณะรับประทานอาหารเกรฟก็เงยหน้าขึ้นมาและเห็นพลทหารชาร์ลโลเนอร์ตรงบริเวณหน้าต่างจากนั้นพลทหารก็ทำความเคารพเขาก่อนจะเดินจากไปเกรฟจึงรีบลุกขึ้นและมองออกไปนอกหน้าต่างแต่ก็ไม่เห็นอะไรสิ่งที่น่าตกใจและเศร้าสลดก็คือว่าพลทหารชาร์ลโลเนอร์นั้นเสียชีวิตไปเมื่อเดือนก่อนโดยเกรฟรู้จักพลทหารหนุ่มนายนี้จากการเข้าประจำการในค่ายทหารอังกฤษครั้งสุดท้ายเขาพบเห็นชาร์ลโลเนอร์ขณะที่กำลังมีชีวิตอยู่ก็คือตอนที่ยังอยู่ในประเทศอังกฤษและพลทหารรายนี้ได้เอ่ยคำสัญญาโดยเข้ามาจับมือเกรฟพร้อมกับพูดว่าผมจะไปเจอคุณอีกครั้งที่ฝรั่งเศสครับซึ่งทั้งคู่ก็ได้พบกันจริงที่เบทูล 5. ผีช่วยชีวิตพื้นที่รอบๆเมืองอีเปอร์ในเบลเยียมเป็นหนึ่งในสนามรบที่ดุเดือดที่สุดในสงครามโลกครั้งที่ 1ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตนับแสนคนหนึ่งในนั้นคือเพื่อนที่ไม่ระบุชื่อของร้อยโทวิลเลียมสไปซ์เพื่อนผู้แสนดีที่มอบประสบการณ์ที่ยากจะลืมเลือนให้แก่เขาในค่ำคืนที่มืดมิดคืนหนึ่งในเดือนธันวาคมปี 1915 ขณะที่สไปซ์กำลังนั่งอยู่ท่ามกลางแสงสลัวๆในสนามเพาะที่ขุดไว้ใต้ดินมีใครบางคนเดินตรงเข้ามาหาซึ่งสไปซ์นึกขึ้นมาได้ว่าชายคนนี้ก็คือสหายผู้ล่วงลับไปในอ้อมแขนของเขาเมื่อวันก่อนคืนถัดมาสไปซ์จึงชวนเจ้าหน้าที่อีกคนมานั่งในสนามเพาะที่เดิมร่วมกับเขาเผื่อว่าวิญญาณของเพื่อนที่จากไปจะกลับมาและก็เป็นจริงดังนั้นเมื่อวิญญาณเพื่อนผู้ล่วงลับรายเดิมกลับมาอีกครั้งแล้วชี้ไปที่จุดหนึ่งบนพื้นสนามเพาะแล้วก็หายตัวไปแม้จะหวาดกลัวแต่สไปซ์ก็สั่งการให้คนมาขุดดูตรงจุดที่วิญญาณชี้และพบเข้ากับอุโมงค์เล็กๆลึกลงไปไม่กี่ฟุตที่เต็มไปด้วยระเบิดซึ่งทหารเยอรมันขุดไว้และตั้งเวลาล่วงหน้าให้ระเบิดหลังจากนี้13ชั่วโมงเหล่าทหารจึงพากันรีบจัดการระเบิดเหล่านั้นก่อนที่มันจะทำงานได้ทันท่วงทีและไม่มีใครต้องเจ็บตัวหรือเสียชีวิตถือว่าบรรดาทหารในสนามเพาะรอดชีวิตมาได้จากความช่วยเหลือของวิญญาณโดยแท้ 6. บทกวีหลอน The Old Vicarage Grantchester หนึ่งในบทกวีที่มีชื่อเสียงที่สุดเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่ 1ก็คือ The Soldier ที่ประพันธ์โดยกวีชาวอังกฤษนามว่ารูเพิร์ต บรูคตีพิมพ์ในปี 1915 จากนั้นบรูคก็ถูกยุงกัดและเสียชีวิตจากภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดเมื่อวันที่ 23 เมษายนปีเดียวกันขณะเดินทางไปร่วมรบในสมรภูมิแห่งกาลิโพลี
อีกหนึ่งบทกวีที่โด่งดังของบรูคมีชื่อว่า The Old Vicarage Grantchester เขียนขึ้นในช่วงที่เขาอยู่ในกรุงเบอร์ลินในปี 1912 ซึ่งก่อนที่จะลงเอยด้วยชื่อดังกล่าวบรูคได้เปลี่ยนชื่อบทกวีมาหลายครั้งจนในที่สุดเขาก็ตัดสินใจเลือกใช้ชื่อบ้านสไตล์จาโคเบียนหลังใหญ่ใกล้เมืองเคมบริดจ์ที่เขาเคยเช่าห้องพักอาศัยอยู่นามว่า Old Vicarage ซึ่งตั้งอยู่ในหมู่บ้าน Grantchester มาเป็นชื่อของบทกวีบทนี้เนื้อหาในบทกวีเล่าเรื่องชวนฝันของอังกฤษช่วงก่อนสงครามเป็นจดหมายที่พรรณนาอาลัยรักถึงบ้าน Old Vicarage ที่บรูคเคยอาศัยอยู่ซึ่งสถานที่นี้อาจเป็นสถานที่ที่เขาชื่นชอบที่สุดต่อมาในปี 1936 ก็มีการตีพิมพ์หนังสือชุดรวมเรื่องผีของจริงซึ่งดร.โคปแลนด์ได้เล่าถึงประสบการณ์ตรงที่ได้เผชิญกับเรื่องราวน่ากลัวที่เกิดขึ้นกับเขาในปี 1919 เมื่อครั้งที่พักอยู่ในบ้านโอวิคาเรจหลังเดียวกับที่บรูคกวีผู้ล่วงลับเคยอาศัยอยู่มาก่อนโดยดร.โคปแลนด์ระบุว่าในค่ำคืนอันหนาวเย็นคืนหนึ่งในช่วงฤดูหนาวขณะกำลังพักผ่อนอยู่ในห้องนั่งเล่นด้วยการสูบบุหรี่และอ่านหนังสือข้างเตาผิงท่ามกลางแสงตะเกียงอ่อนๆตรงบริเวณที่รูเพิร์ตบรูคเคยสูบบุหรี่และอ่านหนังสือมาก่อนจู่ๆสุนัขพันธุ์บลูด็อกของเขาที่หลับอยู่ใกล้ๆก็ตื่นขึ้นมาและขู่คำรามไปที่หน้าต่างดร.โคปแลนด์จึงวางหนังสือลงจากนั้นก็ได้ยินเสียงฝีเท้าก้าวเดินอย่างช้าๆและสม่ำเสมอไปรอบๆบ้านก่อนที่จะเดินไปที่หน้าต่างที่อยู่ด้านข้างดร.โคปแลนด์จึงรีบกระโจนไปเปิดหน้าต่างทันทีแต่ก็ไม่พบเห็นร่องรอยใครเลยเมื่อไปสอบถามเจ้าของบ้านก็ได้ความว่าดร.โคปแลนด์ไม่ได้พบเหตุการณ์ดังกล่าวเพียงคนเดียวเพราะนับตั้งแต่รูเพิร์ตบรูคเสียชีวิตก็มักจะมีคนได้ยินเสียงฝีเท้าเช่นนี้อยู่บ่อยครั้ง